รียนวัดบ้านห้วยยาวโดยใช้สถานที่ห้องประชุมเป็นอารามส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยรวมหมายรักสมัครคีไทยพระประเทศไทยทวีมีชัยโยคำปฏิญาณตนข้าพระเจ้านายสุรพล ทองอ่อนขอนำคณะครูนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาถวายสัตย์ปฏิญาณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อแสดงความจงรักภักดีและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ปกเกล้าปกกระหม่อมให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประสบนิกรชาวไทยข้าพระเจ้าจะซื่อตรงจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทุกพระองค์ในพระบรมราชจักรีวงศ์จนกว่าชีวิตจะหาไม่ข้าพระเจ้าจะปฏิบัติตามหน้าที่พลเมืองเคารพกฎหมายรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาประเทศอย่างสมดุลและยั่งยืนนะครับท่านประธานในพิธีในการจัดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีของศูนย์